วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียง2คำนี้กันคำหนึ่งในนี้เนี่ยมันแปลว่าพิษกับอีกคำหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าปลา2คำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคำที่สร้างความสับสนในภาษาฝรั่งเศสเนาะเพราะว่ามันเขียนคล้ายกันมากแล้วก็จะเห็นว่ามันต่างกันแค่จำนวนตัว s ทีนี้เนี่ยความแตกต่างมันก็ไม่ได้มีแค่วิธีการเขียนเนาะจริงๆแล้วระหว่าง2คำนี้เนี่ยวิธีการออกเสียงมันก็แตกต่างกันด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยทุกคนจะได้มาฟังการออกเสียงของ2คำนี้กันจากเสียงของเจ้าของภาษาจริงๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีช่วงให้ทุกคนได้ฝึกออกเสียงตามด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยมาฝึกฟังช้าๆทีละคำกันก่อนเริ่มกันที่คำแรก Poison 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 คำนี้เนี่ยมันหมายถึงพิษจะเห็นว่าตรงซงเนี่ยเสียงมันจะสั่นๆแบบตัว z แบบนี้เนาะมันไม่ใช่พัวซงแต่มันเป็นพัวซงซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็มีคำอธิบายเวลาที่ตัว s ตัวเดียวมันอยู่ระหว่างสระ2ตัวเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันจะไม่ออกเสียงเป็นตัว s แบบ s แต่มันจะออกเสียงสั่นๆคล้ายๆตัว z แบบนี้ z มาดูตัวอย่างคำอื่นกันบ้างเนาะอย่างเช่น maison ที่แปลว่าบ้าน Maison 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 หรือว่าคำว่า raison ที่แปลว่าเหตุผล Raison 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 หรือว่าคำว่า présent ที่แปลว่าปัจจุบัน Présent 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 โอเคเดี๋ยวเรามาฝึกฟังคำต่อมากันคำนี้เนี่ยมันหมายถึงปลา Poisson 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 จะเห็นว่ามันมีตัว s ตรงกลาง2ตัวเนาะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเสียงเนี่ยมันไม่สั่นละมันออกเป็นเสียงตัว s แบบ s ก็คือถ้าคำมันมีตัว s 2ตัวตรงกลางระหว่างสระแบบนี้เนี่ยมันจะออกเป็นเสียง s แบบตัว s ก็คือไม่มีเสียงสั่นมาดูตัวอย่างคำอื่นกันบ้างอย่างเช่นคำว่า chaussette ที่แปลว่าถุงเท้า Chaussette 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 chaussure ที่แปลว่ารองเท้า Chaussure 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 หรือว่า poussin ที่แปลว่าลูกเจี๊ยบแบบลูกไก่อะ Poussin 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 เดี๋ยวเรามาลองฝึกฟัง2คำนี้สลับกันเนาะดูว่าคำไหนมันเป็นพิษคำไหนมันเป็นปลาก่อนจะไปฟังกันเนี่ยอย่าลืมตั้งนะโม3จบหรือว่าสวดภาวนาต่อเทพเจ้าที่ทุกคนนับถือถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย Poison Poisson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  หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ยพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทของการฝึกฟังเนาะคือพาร์ทต่อไปที่คนที่จะได้เจอเนี่ยเราจะมีแค่เสียงให้ทุกคนได้ฟังก่อนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทายว่าไอ้คำที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นปลาหรือว่ามันเป็นพิษ Poisson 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 Poison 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 Poisson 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 Poison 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 Poison
โอเคเดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงกันกับประโยคจริงๆกันบ้างเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกฟังก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยออกเสียงตาม Le poisson est dans l'eau. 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 Le poison est dangereux. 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 Je mange du poisson. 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 Ce serpent a du poison. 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 Ce n'est pas du poison, c'est du poisson. Ce n'est pas du poison. C'est du poisson. Ce n'est pas du poison, c'est du poisson. Ce n'est pas du poison, c'est du poisson. Ce n'est pas du poison. C'est du poisson. Ce n'est pas du poison, c'est du poisson. มาถึงพาร์ทของแบบฝึกหัดพาร์ทนี้เนี่ยไอ้สองคำนี้เนี่ยมันจะผสมอยู่ในประโยคที่ใช้จริงเนาะเราอยากให้ทุกคนทายว่าไอ้ประโยคที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยคำที่อยู่ในประโยคเนี่ยมันเป็นปลาหรือว่ามันเป็นพิษ J'ai acheté du poisson au marché. J'ai acheté du poisson au marché. J'ai acheté du poisson au marché. Ce champignon contient du poison. Ce champignon contient du poison. Ce champignon contient du poison. Le chat a mangé un petit poisson. Le chat a mangé un petit poisson. Le chat a mangé un petit poisson. Je veux du poisson, pas du poison. Je veux du poisson, pas du poison. Je veux du poisson, pas du poison. Attention, c'est du poison. Attention, c'est du poison. Attention, c'est du poison. ส่วนอันนี้เป็นพาร์ทสุดท้ายเนาะเป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันเราอยากให้คนเนี่ยลองฟังประโยค3ประโยคนี้แล้วก็ตอบมาในคอมเมนต์ว่า
ประโยคนี้เนี่ยมันใช้คำว่าปลาหรือว่ามันใช้คำว่าพิษเนาะซึ่งในพาร์ทนี้เนี่ยเราจะยังไม่เฉลยเลยในวิดีโอเราจะไปเฉลยในคอมเมนต์ Le poison peut tuer les animaux. Le poison peut tuer les animaux. Le poison peut tuer les animaux. Ce poisson vit dans la mer. Ce poisson vit dans la mer. Ce poisson vit dans la mer. Les poissons peuvent nager très vite. Les poissons peuvent nager très vite. Les poissons peuvent nager très vite. โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ยินความแตกต่างของสองคำนี้เนาะว่ามันแบบมีความแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครชอบวิดีโอฝึกออกเสียงแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอแล้วก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Maxi ด้วยนะคะคือคอมเมนต์เนี่ยถ้าคอมเมนต์ให้ก็จะดีมากๆเพราะว่าจริงๆอัลกอริทึมมันชอบแบบว่าเวลามีคนมาอินเทอร์แอคกับวิดีโออะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดอะไรแบบนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าÀ la prochaine